Okay, that's preliminary stuff, as I was saying. Thank you, Perry. The toroidal or zero point energy or electromagnetic field that surrounds you, what people call the aura, is made up of the pure hue. It's not mental, it's not emotional. สนามพลังงานรอบๆตัวเราที่เราเรียกว่า zero point energy นะคะหรือว่าออร่าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสนามพลังงานของพระผู้สร้างนะคะไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีอะตอมไม่มีมวลอะไรอย่างนั้นนะคะ One thing you need to know is that you did understand this very well at one time long ago. เรื่องนี้เราทุกคนเข้าใจดีอยู่แล้วเมื่อนานมากๆมาแล้วก่อนที่เราจะลืม But the secondary implant removal session makes it possible for you to use higher faculties that have been dormant so that you can understand this easily and really get it. การที่เรามาทำ secondary implant removal session ด้วยกันเนี่ยนะคะก็ทำให้เรามี IQ มากสูงขึ้นทำให้เราจดจำเรื่องราวต่างๆที่เราลืมไปแล้วนะคะ This is something that happens naturally. แล้วก็มันจะเกิดขึ้นแบบเป็นธรรมชาติไปค่อยๆเกิดขึ้นเป็นเขาเรียกอะไรคะเป็นธรรมชาติเลยนะคะ It's already been taking place with you for some time. That's why you're here. จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นกับคุณแจนมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะเราถึงได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยกัน I mean, I wouldn't have liked it if people had asked me to put a book under my pillow that's written in another language, but it works. จริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาเองก็คงจะไม่ค่อยคือก็คงจะไม่ค่อยชอบนะไม่ใครบอกให้เอาหนังสือวางไว้ใต้หมอนแล้วบอกว่าเอ้ยมันได้ผลดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ฟังดูแบบตลกอะเนาะ It works because when you're out of your body at night, when you put the body to sleep, you are in a much more expanded ability to comprehend such things. มันได้ผลเพราะว่าเวลาที่เรานอนหลับไปเราออกไปจากตัวตนของเราออกไปเป็นตัวตนที่แท้จริงเรามีความสามารถในการรับรู้และเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ดีกว่ามาก And then you bring that back to this body very naturally, and it raises the intelligence of the body and personality you grew up with. It expands it. แล้วเราก็นำประสบการณ์นั้นกลับมายังร่างกายของเราบนโลกใบนี้ทำให้เราเองตัวตนร่างกายของเราเองก็มีความสามารถในการรับรู้เรื่องราวต่างๆได้ดีขึ้น It takes a lot of courage for people on earth to do what we're doing because it's never been done before this way. มันต้องใช้ความกล้าหาญมากเลยสำหรับการทำแบบนี้บนโลกใบนี้เพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน If I were really alone in the universe and didn't have friends very evolved to work with, I would never attempt it. ถ้าสกอตไม่มีเพื่อนที่เป็นต่างดาวต่างมิตินะคะในการช่วยเหลือครั้งนี้สกอตเองก็คงจะไม่คิดที่จะทำงานนี้เลย There are four beings I've introduced to people at the hotel meetings and some of Perry's radio shows that are human from another planet. มีbeing 4 คนนะคะที่สกอตแนะนำให้เรารู้จักเวลาที่เราจัดการประชุมกันที่โรงแรมหรือว่าในรายการวิดีโอของแพรรี่นะคะที่เป็นลักษณะเหมือนคนแต่ว่าวิวัฒน์กว่าคนไปมากแล้ว They are members of the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds, which is stationed on a planet near the center of our galaxy. ซึ่งทั้ง4 being นี้นะคะก็เป็นสมาชิกอยู่ในกาแล็กติกนะคะซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์กลางกาแล็กติกของกาแล็กซีของเรา They patrol our solar system in ships right now. พวกเขาทำหน้าที่ในการตรวจตราความเรียบร้อยของระบบสุริยะจักรวาลของเรา mainly to keep us from destroying ourselves. แล้วก็ป้องกันไม่ให้พวกเราทำลายโลกของเราเองตัวเราเอง They don't want to run governments here. พวกเขาไม่ได้ต้องการเข้ามาเป็นรัฐบาลควบคุมโลก That would be a real nightmare for them. No, they want people on Earth to wake up. เพราะว่านั่นจะเป็นฝันร้ายสำหรับพวกเขาเลยถ้าเกิดเขาต้องเข้ามาคุมรัฐบาลนี้แต่สิ่งที่เขาต้องการคือให้ชาวโลกตื่นขึ้นมา That's why in the United States, what we call disclosure is now officially governmentally underway. นี่คือเหตุผลว่าตอนนี้คือที่รัฐบาลอเมริกาก็กำลังเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า full disclosure นะคะกำลังเกิดขึ้น That kind of disclosure about the vast nature of life beyond Earth is not the same as the work we're doing here. disclosure ของทางโลกหรือทางรัฐบาลที่เราได้ยินนะคะไม่เหมือนกับงานที่เรากำลังทำกันตอนนี้ This is about
helping, or assisting others to recover what they were made to forget before they were born. แต่งานที่เรากำลังทำอยู่เป็นงานที่ช่วยเหลือคุณให้จดจำตัวตนได้กับสิ่งที่ตัวเองถูกลืมไปตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาเกิดยังโลกใบนี้ When I say that you were made to forget it, I'm not joking. เวลาที่พูดบอกว่าเราถูกทำให้ลืมนั่นไม่ใช่เป็นเรื่องตลกขำขัน Same thing was done to me. มันเกิดขึ้นกับสกอตเองด้วยเหมือนกัน I very fortunately was able to get out of a lot of that suppressive subconscious technology misuse when this body was a child. ซึ่งสกอตเองก็คือโชคดีที่ได้มีประสบการณ์เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยสิ่งที่เขาต้องมาติดอยู่บนโลกใบนี้ The things I went through to be here now, most people on earth could not have survived. สิ่งที่สกอตประสบการณ์ได้ผ่านมาจนมาอยู่ทำงานในตรงนี้นะคะซึ่งคนส่วนใหญ่ถ้าได้มีประสบการณ์เดียวกับสกอตเนี่ยคงจะไม่มีชีวิตรอด After going through a considerable training, particularly in what exists be above the void, I had a choice to make. ซึ่งต้องผ่านขั้นตอนการฝึกฝนนะคะแล้วการฝึกฝนและเรียนรู้เนี่ยคือต้องก็ขึ้นไปเรียนรู้ที่เหนือวอยขึ้นไปนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่สกอตเป็นคนเลือกเอง The choice was either be in revenge for what was done to me, like most people are on earth without knowing it, or to choose to do something constructive that will make it easier for others to not have to go through what I did. ซึ่งทางเลือกที่สกอตมีนะคะก็คือกลับมาแก้แค้นล้างแค้นคนที่ทำให้สกอตเนี่ยต้องมาเป็นติดอยู่กับดักอยู่บนโลกใบนี้หรืออีกทางเลือกหนึ่งที่จะมาช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้ปลดปล่อยเป็นอิสระจากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ Once that choice is made, the omnipresent power, right in the atmosphere, out in space, what people call divine spirit, begins to take over the training of your life. เมื่อการตัดสินใจนั้นเกิดขึ้นนะคะสนามพลังงานของพระผู้สร้างนะคะก็จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ It does not make mistakes. ซึ่งสนามพลังงานนี้ไม่เคยตัดสินหรือทำอะไรผิดพลาด What we're doing is recovering who we are so that we no longer make mistakes either. ซึ่งสิ่งที่พวกเรากำลังทำกันอยู่นะคะก็เพื่อจดจำได้ว่าเราเป็นใครแล้วเราจะไม่ทำผิดพลาดอีกต่อไป This all has to do with the creative imagination, what you imagine things with. ซึ่งทุกอย่างมันก็คือการใช้จินตนาการอย่างถูกต้อง Because people on earth do not realize where imagination is coming from or how to use it properly. เพราะคนบนโลกไม่รู้ว่าจินตนาการนั้นมาจากไหนและจะใช้มันอย่างถูกต้องได้อย่างไร The first thing you should do is preferably close your eyes. It's just easier to imagine. It's like daydreaming. Everybody does daydreaming. เริ่มต้นนะคะอย่างที่ง่ายที่สุดนะคะเราควรจะหลับตานะคะแล้วจินตนาการเหมือนเวลาที่เราฝันกลางวัน But they don't know how to use it to wake themselves up. แต่พวกเราไม่รู้วิธีการใช้ที่จะปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นมา So they don't wake up on earth for the most part. But that's changing. ซึ่งคนบนโลกส่วนใหญ่ก็ไม่เคยตื่นขึ้นมานะคะแต่สิ่งนี้กำลังจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง Imagine someone you love and respect. You're grateful they are in your life. It could be a person, place, or thing. But make it genuine so it makes you smile inside when you see whatever that is. ให้จินตนาการถึงสิ่งที่คุณรักหรือของที่คุณชอบนะคะทำให้คุณได้ยิ้มได้นะคะ When you become more experienced and recovered more, you'll be able to hear the hue coming off the other worlds. ถ้าเราได้ฝึกกันต่อไปเรื่อยๆมีประสบการณ์เรื่อยๆเนี่ยนะคะเราก็จะได้ยินเสียงฮิวที่ส่งมาจากดาวอื่นโลกอื่น Because it has a very omnipresent sound to it. เพราะเป็นเสียงที่อยู่ในทุกที่ The sound of the crashing ocean on a beach comes from the next major dimension we call the astral plane, where all emotion comes from. เสียงที่เราได้ยินคือเป็นเสียงคลื่นกระทบฝั่งเนี่ยนะคะเป็นเสียงที่มาจากอีกมิติหนึ่งนะคะที่เราเรียกว่า astral plane We're not going there because it's too limited. เราจะไม่ไปที่นั่นเพราะมันจำกัดความสามารถของเรามากเกินไป We, the spherical being, the true shape and form we are going above the earth, out in space,
where we're not affected by negative things. ตัวตนของเรานะคะที่เป็นลักษณะเป็นพลังงานกลมๆเราจะออกไปอยู่นอกบรรยากาศโลกที่ไม่มีสนามพลังงานลบใดๆที่จะดึงเรากลับมาได้ When I send out the hue in higher tones, I do it to connect different realities together. เวลาที่สกอตส่งฮิวออกไปนะคะเป็นการเชื่อมต่อกับมิติอื่นๆที่สูงขึ้นไป Two wonderful human beings from other planets that work in and around this solar system are Shantial and Tonaltial. They're a mated pair. being นะคะสองคนนะคะที่อยู่ในที่คอยตรวจตราโลกของเราเนี่ยนะคะก็คือชื่อชอนทิลกับโทโนทิลนะคะเขาก็จะมาช่วยเราในการทำงานครั้งนี้ These are very highly trained and very experienced human beings from other planets that know how to get rid of secondary implants effortlessly and with fun. เป็นมนุษย์ต่างดาวนะคะที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีนะคะเพื่อช่วยเอา secondary implant ออกนะคะโดยไม่ต้องใช้ความคือเขาทำงานไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลยแล้วก็ทำงานด้วยความสนุก Imagine yourself being near the ceiling where you are now, as a being looking down at your body sitting there. จินตนาการว่าตอนนี้เราลอยอยู่เหนือเพดานของเรานะคะแล้วมองมายังร่างกายของเราที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ All you're doing is daydreaming it, just visualizing what it would be like to see your body below you. ก็ให้แค่ทำเหมือนเวลาที่เราฝันกลางวันนะคะแค่จินตนาการบอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ร่างกายเรากำลังทำอะไรอยู่ Wherever you live, you'll be able to see through the walls of your house and you know what the countryside around where you live looks like, or the city. ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะลองหันมองไปรอบๆกำแพงทะลุกำแพงออกไปว่าลักษณะบรรยากาศข้างนอกเป็นยังไง This is using your gift to see into the multiverse. It's using your gift to see into the multiverse in ways you're not taught to do growing up here. นี่คือการใช้พรสวรรค์หรือความสามารถของเรานะคะที่เราไม่เคยได้รับการฝึกสอนบนโลกใบนี้ Then imagine being at 10,000 feet in the upper atmosphere looking down on your city where you live or country. ตอนนี้เราลอยเหนือโลกขึ้นไปที่10,000 ฟุตนะคะมองกลับมาอย่างที่เมืองที่เราอยู่นะคะอำเภอตำบลที่เราอยู่ You're going to look around you and realize that even if it's daytime or nighttime, wherever you are, you're going to see the country lit up and the light is coming from you. ไม่ว่าตอนนี้เราจะอยู่ช่วงกลางวันหรือกลางคืนนะคะเราก็จะเห็นว่ามันมีแสงสว่างจากตัวเราเนี่ยส่องสว่างขึ้นมา Then you imagine yourself out in space, a good distance from Earth. You see the polar ice caps and the barren moon and the sun. จินตนาการตอนนี้เราลอยเหนือโลกขึ้นมานะคะแล้วเรามองเห็นพระอาทิตย์ดวงจันทร์นะคะแล้วก็เห็นโลกของเราที่มีขั้วน้ำแข็งขั้วเหนือและขั้วใต้ Out here, you'll find that you are not alone. Perry is here and I'm here, you are here, and a man and a woman from another planet standing to each side of you. ตอนนี้นะคะคุณแจนก็จะเห็นว่าไม่ได้หยุดเพียงลำพังนะคะมีสกอตมีแพรรี่อยู่แล้วก็มีคู่สามีภรรยายืนประกบอยู่ About 6 feet tall. They look to be about 36 years old, but they're 400 or 500 years old. They're very old compared to an Earth person. ซึ่งคู่ที่ยืนประกบคุณแจนอยู่ก็คือมีจริงๆแล้วมีอายุประมาณ 400-500 ปีนะคะสูง6 ฟุตแล้วก็มีอายุประมาณลักษณะคืออายุประมาณ36 ปี If you look, you can see Ambassador Turellian standing 18 feet tall in the center of a few of us that are encircling him. ซึ่งเราก็จะเห็น Ambassador Turellian เนี่ยนะคะก็คือยืนอยู่ตรงกลางนะคะอยู่ระหว่างพวกเรานะคะแล้วพวกเราก็ยืนอยู่ล้อมรอบ Ambassador Turellian We're in a circle around him. We're not moving around him like a planet around the sun. We're just stationary. การที่เรายืนแบบนี้นะคะเราไม่ได้ยืนเหมือนกับเป็นวงโคจรของดาวโลกที่โคจรรอบดวงอาทิตย์แต่เป็นการยืนเพื่อดูตำแหน่งกันนะคะให้ได้มีประสบการณ์ When you look around you now, what you think of before as black space, which you see in Hubble Space Telescope images of the galaxy, is a golden white light. It's not black. ตอนนี้นะคะลองให้มองไปรอบๆนะคะตอนแรกที่เราเห็นเป็นความดำเวิ้งว้างนะคะถ้าเรามองดูดีๆแล้วเป็นสนามพลังงานของสีขาวประกายทอง
Even the most advanced classified scientists on Earth understand that that energy is a living type of power, but it's not made up of nuclear material. It's not matter. It's not energy. It's not ซึ่ง space. It's not ซึ่ง time. ตอนนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์บนโลกของเราได้มีความเข้าใจแล้วหรือในกลุ่มของ Classify ว่าสนามพลังงานตรงนี้นะคะเป็นสนามพลังงานที่ของพระผู้สร้างเป็นสนามพลังงานของความยิ่งใหญ่ไม่มีระยะทางและการเวลา What people on Earth call divine spirit is that energy between all things that float in it. คำว่าสนามพลังงานของพระผู้สร้างนะคะก็เป็นสนามพลังงานที่คอยซัพพอร์ตให้ทุกสิ่งเนี่ยนะคะให้ดำรงอยู่และลอยอยู่ได้ Shantial and Tontial are dressed in Galactic Alliance single-piece form-fitting uniforms. ชอนทิลกับโทโนทิลใส่ชุดของกาแล็กติกนะคะซึ่งเป็นชุดติดกันชุดเดียว They have a little symbol right on their upper right chest. มีลักษณะของซิมโบลสัญลักษณ์นะคะอยู่บนหน้าอกขวา It's a silvery galaxy with a golden quartz cap pyramid above the center. ก็เป็นกาแล็กซี่รูปเป็นกาแล็กซี่สีเงินนะคะแล้วก็จะมีรูปมีพีระมิดอยู่ลอยอยู่เหนือกาแล็กซี่นะคะ 3 blue stars in formation above it. แล้วก็มีดวงดาวสีน้ำเงิน3ดวงอยู่เหนือพีระมิดขึ้นไปอีกทีนึง I've simply muted your mic now so we don't get any feedback, but you can still hear me, Jan, right? ตอนนี้สกอตปิดไมโครโฟนของคุณแจนนะคะแต่ว่าคุณแจนก็ยังได้ยินอยู่นะคะ Good. Okay. Just so we don't get any distortion. It'd be a better เพื่อไม่ recording. ให้มีเสียงรบกวนนะคะ When you're out in space, you don't feel cold, you don't feel heat or radiation from the sun. เมื่อเราอยู่ในบรรยากาศของจักรวาลนะคะเราไม่มีความรู้สึกหนาวหรือร้อนหรือได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ It's because what you really look like in the image of the source or prime creator is round or spherical. เพราะตัวเราเองก็มีลักษณะเหมือนพระผู้สร้างนะคะก็คือกลม It's this you that runs physical DNA bodies like the one you have on Earth. ตัวตนลักษณะของเราที่เป็นทรงกลมนี่แหละค่ะที่ควบคุมร่างกายของเราบนโลกใบนี้ There is a ship about 30 feet in diameter hovering outside the circle of us. You can see behind you. คุณจะเห็นด้านหลังนะคะก็มียานบินนะคะที่มีความกว้างขนาดของยานบินประมาณ30ฟุตบินอยู่ด้านหลังเรา It looks like one of the scout class vessels that's on the front of the Sayre's Agenda book. ลักษณะนะคะมันเหมือนกับยานลูกที่เห็นได้บนหน้าปกหนังสือ The Sayre Agenda The couple, Shantial and Tontial, have their bodies sitting down asleep in the trance state on that ship. ชอนทิลโทโนทิลนะคะก็คือร่างกายของเขาก็คือนั่งอยู่ในยานลำนี้นะคะเหมือนกับนั่งอยู่ในภาวะของการหลับนะคะ 3 other couples man the ship while they leave to do this work with us. อีก3คู่นะคะที่อยู่บนยานลำเดียวกันก็คือทำหน้าที่ในการบังคับยานในขณะที่ชอนทิลโทโนทิลทำหน้าที่ในการช่วยทำงานกุญแจในครั้งนี้ There are several master teachers who've chosen to be here for your benefit. มีมาสเตอร์อีก2-3 คนนะคะแต่เข้ามาร่วมในการอยู่ออกเจอร์นี่ครั้งนี้ด้วยนะคะเพื่อประโยชน์ของคุณแจน One is Master Ramu. คนหนึ่งก็คือมาสเตอร์รามู And one is Master Opellum. อีกมาสเตอร์หนึ่งก็คือมาสเตอร์โอเปลัม They both have an immortalized type of physical body. ซึ่งทั้งมาสเตอร์ทั้ง2คนเนี่ยนะคะก็คือมีร่างกายเป็นอมตะนะคะ This means they have a physical body like you, but it's of a higher energy and it does not age. นั่นก็คือหมายความว่ามาสเตอร์ทั้ง2มีร่างกายเหมือนเรานะคะแต่เป็นร่างกายที่เป็นพลังงานสูงกว่าร่างกายของพวกเราแล้วก็ไม่มีวันแก่ An fully awakened Atma can control the genomes on the DNA to do this. เมื่อแอตมาตื่นขึ้นมากๆแล้วเนี่ยนะคะจะมีความสามารถในการควบคุมจีโนมแล้วก็ DNA But one cannot be suffering from subconscious negative influences to do it. แต่คนที่ยังมี subconscious นะคะหรือจิตใต้สำนึกหรือความกลัวต่างๆยังทำเรื่องนี้ไม่ได้ I think you know what Ramu and Opellum look like, right?
เข้าใจว่าคุณแจนน่าจะรู้จักว่ามาสเตอร์รามูกับมาสเตอร์โอเพลัมลักษณะเป็นแบบไหนถูกไหมคะ Okay. They're here to mirror your potential. มาสเตอร์ทั้งสองนะคะอยู่ที่นี่นะคะเพื่อเป็นมุมสะท้อนหนึ่งให้เห็นถึงความสามารถของคุณแจนนะคะที่จะเป็นไปได้ I am here for the same reason. So is Perry. ทั้งสกอตและแพรรี่เองอยู่ที่นี่ก็ด้วยเหตุผลเดียวกัน This means this ability has always been in you and many others, but they have been dormant for a very long time. จริงๆแล้วความสามารถนี้อยู่กับคุณแจนมาตั้งนานแล้วแต่ว่ามันถูกทำให้หายไปหรือทำให้เก็บถูกลืมไว้นานมากมาแล้ว When you look out in space, you can see the billions of stars that make up our Milky Way galaxy. Blue and green, red and yellow and orange. เมื่อมองไปที่จักรวาลนะคะบรรยากาศความว่างๆเนี่ยเราเห็นดวงดาวและมากมายหลากหลายเลยนะคะของกาแล็กซี่ของเราไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีแดงสีเหลืองสีอะไรต่างๆนะคะสีเขียว You can see them clearly even though the energy behind them is a white golden light. เราสามารถจะมองเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนเลยนะคะแล้วก็สนามพลังงานที่อยู่รอบๆเนี่ยก็คือเป็นสนามพลังงานของแสงสีขาวประกายทอง Shantial and Tonaltial are going to stand in front of you, a little bit to the left and right. They're smiling at you and they have their right hand up. ชอนจิวโทโนทิวยืนอยู่ตรงด้านหน้าของคุณแจนนะคะขยับมาทางด้านหน้านิดหนึ่งแล้วก็ยื่นมือขวาขึ้นยิ้มให้เราด้วย That's unfortunate, but somebody's blowing leaves out of their yard, looks like. Kind of มีเสียงรบกวนนะคะจากข้างบ้านเขาน่าจะตัดหญ้าตัดสนามหญ้า Consider the sound part of the sound current, part of the hue on Earth. ขอให้คิดซะว่าเสียงนี้นะคะเป็นเสียงของเสียงฮิวที่อยู่บนโลกใบนี้ And then just don't give it any attention. แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจเสียงนั้น People on Earth are not very awake yet. คนบนโลกยังไม่ค่อยตื่นอย่างสักเท่าไหร่ When you look up above the body you have out here in space, it looks like you, but it's about 36 and it looks perfectly flawless, beautiful, trim. เมื่อเรามองดูร่างกายของเรานี่นะคะที่มีลักษณะคล้ายๆกับร่างกายของเราบนโลกแต่ร่างกายของเราที่มองเห็นตอนนี้นะก็คือเป็นร่างกายที่ร่างกายหุ่นดีนะคะสวยงามแล้วก็ร่างกายเป็นลักษณะเป็นโปร่งใสนะคะ And you look up and you see a spherical being with a white core and layers of teardrop-shaped lights. That's you. พอเราเงยหน้าขึ้นไปมองนะคะเราก็เห็นตัวตนที่แท้จริงของเราคือลักษณะเป็นกลมๆนะคะมีแสงสีขาวตรงกลางนะคะ And there is a toroidal field or a zero-point field or a electromagnetic field surrounding the sphere you are, hovering above the body you are, and there's the same field around both. แล้วเราก็เห็นสนามพลังงานหรือว่า toroidal field เนี่ยนะคะสนามพลังงานอยู่รอบๆตัวตนด้านหน้าตัวตนกลมๆของเรานะคะขณะเดียวกันสนามพลังงานนี้ก็อยู่รอบๆร่างกายของเราเหมือนกัน In that field of energy is where implants are placed. ในสนามพลังงานตรงนี้นะคะคือเป็นที่ implant ถูกฝังเอาไว้ These are three-dimensional holographic type of images that have sound and taste and sight and smell and negative things in them. ซึ่งใน implant ตัวนี้นะคะเป็นลักษณะเหมือน3มิติมีรูปรสกลิ่นเสียงอะไรประมาณอย่างนี้นะคะซึ่งทำให้เราเกิดความรู้สึกกับมันได้ The same kinds of things are in the field of energy that surrounds your physical body on Earth, but it's also in a field of energy that surrounds this perfect physical you out here in space. ซึ่งสนามพลังงานตรงนี้นะคะตัวสนามพลังงานนี้ก็คืออยู่ทั้งที่ตัวเราบนโลกใบนี้และตัวตนของเรานะคะที่กำลังอยู่ในบรรยากาศโลกตอนนี้
Shantial is a male, about 36. Tonal Tial is a female, about 36. I can't remember exactly, 250 to 300 or 400 years old compared to an Earth person. When ชอนทิว they have their right hand up. ชอนทิวเป็นผู้ชายนะคะอายุประมาณลักษณะเหมือนอายุประมาณ36ปีส่วนจะโทโนทิวเป็นผู้หญิงนะคะลักษณะก็เป็นอายุประมาณ36ปีเหมือนกันสกอตบอกไม่แน่ใจอายุอยู่ประมาณ 4-500 ปีถ้าเทียบกับอายุของคนบนโลกพวกเขายกมือขวาขึ้น You're going to see Tonal Tial, the woman, place her right hand inside that field of energy. It's 3 or 4 feet wide around your body and 3 or 4 feet wide in an electromagnetic field around the atma you are hovering above that body. โทโนทิวซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะใช้มือของเขาเนี่ยนะคะวางไว้ที่สนามพลังงานที่อยู่รอบๆอัตมาตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วก็วางอยู่ที่สนามพลังงานรอบๆร่างกายของเรา And you're going to see her hand stop and grab onto something in the upper right area of your being. It's about 2 feet from your left ear, sitting in that field of energy, and it looks like a double terminated quartz crystal, pointing upward and pointing downward to a point. And it looks like something you would want to keep. เราจะเห็นนะคะว่าโทโนทิวนะคะเขาใช้มือของเขาเนี่ยนะคะเลื่อนไปหยิบอะไรบางอย่างที่อยู่เหนือหูซ้ายขึ้นไปนะคะลักษณะมันเป็นควอร์ตนะคะที่มีปลายแหลมขึ้นและแหลมลงนะคะแต่ควอร์ตตรงที่ลักษณะมันเหมือนกับว่าเราเองอยากเก็บมันเอาไว้ It looks pretty, so you don't do anything with it. รู้สึกว่ามันสวยดีเราก็รู้สึกว่าเราก็เลยไม่อยากทำอะไรกับมัน You're going to see little golden threads of energy running from the center of that crystal, which is about 8 inches long and wider in the center, and it tapers down a point below, and it's connected to the points along your spine in your physical body here. เราเห็นมันเนี่ยมันสวยดีนะคะแล้วตรงกลางเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นสีทองนะคะแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจนะคะตามไม่ทันเนาะแล้วก็ไอ้ตรงนี้นะคะมันจะมีมันส่งผลไปยังเขาเรียกว่ากระดูกสันหลังของเรา This is subconsciously done so that when you try to make a correct decision, this recording in that crystal plays and makes you make the wrong decision, not the best. ไอ้คริสตัลตัวนี้เนี่ยนะคะมันจะมีผลของเราที่จะเห็นว่าเป็นเส้นสายที่มีผลเวลากระดูกสันหลังของจะไปถึงกระดูกสันหลังของเราเมื่อเราต้องการที่จะตัดสินใจอะไรเนี่ยเพราะไอ้คริสตัลตัวนี้เนี่ยนะคะจะทำให้เราตัดสินใจผิดเพราะเรามีความกลัวทำให้เราเกิดความกลัว Shantial's right hand is now holding the crystal from behind. She's got her right holding the crystal from the front. And what they're doing is lifting it out of your electromagnetic field and having it hover in front of them, between you and them. ชอนทิวนะคะก็คืออยู่ด้านหลังของคุณแจนนะคะโทนทิวก็คืออยู่ด้านหน้าทั้งสองคนเนี่ยใช้มือจับไอ้คริสตัลตัวนี้นะคะแล้วยกออกมานะคะก็คือว่าทั้งสองคนอยู่คุณแจนอยู่ระหว่างสองคนนี้นะคะ And then they're beginning to spin it on the top of his finger like a top, spinning it around and around. แล้วก็เขาจะทั้งสองคนเนี่ยนะคะเขาดึงมันออกมาแล้วก็หมุนเป็นลูกข่างบนปลายนิ้วของเขา You begin to see artificially created images of torture and death projected from that crystal in the air above you so you can see what it is. แล้วคุณแจนจะเห็นนะคะก็คือภาพเหตุการณ์ที่คุณแจนถูกทำร้ายถูกฆ่าตายอย่างทรมานลอยอยู่ในเนื้ออากาศนะคะ What is in it is not real. It didn't happen to you, but subconsciously you believe it did. สิ่งที่ภาพที่คุณแจนเห็นตอนนี้นะคะจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดกับคุณแจนตอนนี้แต่เราเชื่อว่ามันกำลังเกิดกับเราตอนนี้ It doesn't matter what's in it. You don't care. You shouldn't even concern yourself about it. ไม่ว่าจะเห็นอะไรในนั้นนะคะไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปใส่ใจมัน Things like this, and there are 3 we're going to remove today. These 2 are experts in their field of doing this kind of thing, but they are not from Earth. They did not grow up here. สิ่งที่คริสตัลวันนี้ที่เราเห็นนะคะมีแบบนี้นะคะมีอีก2อันที่เราจะนำเอามันออกในวันนี้นะคะซึ่งทั้ง2คนนี้ได้รับการฝึกฝนมีความสามารถในการทำงานนี้
You're hearing a sound that sounds like a little bit of rumbling thunder, a little bit of lightning going off around this crystal. It's kind of a protective device. They're neutralizing it. เราจะได้ยินเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องนะคะแล้วก็เสียงฟ้าเนี่ยคือวิ่งไปจับที่คริสตัลตัวนี้นะคะเพื่อเป็นการนิวทรัลทำให้มันไม่ทำงาน You begin to watch all the images of torture and death dissolve away into pure golden white light. คุณแจนจะค่อยๆเห็นภาพของการที่ถูกฆ่าตายอย่างทรมานนี่นะคะค่อยๆหายไปสนามพลังงานแสงสีในสีแสงสีขาวประกายทอง And then she goes up and taps it with her right index finger and it disintegrates and they both start laughing. It's very funny to them. แล้วโทโนทิลเนี่ยนะคะเขาก็ดึงมันออกมานะคะแล้วก็อยู่ที่บนนิ้วชี้แล้วเหมือนกับทำบี้ให้มันแตกให้มันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วพวกเขาก็หัวเราะคือมันเป็นเรื่องที่สนุกสำหรับพวกเขานะคะขำขัน The release of hue energy that's been suppressed or artificially captured in these devices is very uplifting to other beings when they liberate you from it. คือเป็นงานที่พวกเขาจะมีความสุขมากเลยนะคะเพราะว่าพวกเขาได้นำพลังงานของฮิวเนี่ยนะคะมาหยุดไอตัวคริสตัลตัวนี้นะคะเพื่อปลดปล่อยคนบนโลกนี้ให้เป็นอิสระ She is pointing to your solar plexus area. Now remember, this body out in space is a pure energy body. It's not an earth body, but it looks like you, but perfect. โทโนทิลนะคะชี้ไปที่โซลาร์เพล็กซัสของคุณแจนนะคะที่จุดจักระนะคะ There looks like what is a bowl of roses, a pot with roses growing in it. ลักษณะเหมือนเป็นหม้อนะคะเหมือนเป็นหม้อหรือเป็นลูกอะไรกลมๆที่มีกุหลาบอยู่ข้างใน But this is so you leave it alone and won't get rid of it. ตรงนี้นะคะมันเหมือนกับว่าคุณแจนปล่อยมันไว้ตรงนั้นแล้วไม่เคยมีคือยังไม่ต้องการกำจัดมันไม่ทำอะไรกับมัน If you had a dream of a pot of roses, would you want to get rid of it? Probably not. คือถ้าคุณแจนเคยฝันว่ามันมีหม้อใส่ดอกกุหลาบอะไรอยู่คุณแจนจะกำจัดมันไหมก็คงจะไม่ Except it isn't a pot of roses, it just looks like that. จริงๆแล้วมันจริงก็คือลักษณะเป็นหม้อแล้วเหมือนกับมีดอกกุหลาบอยู่ข้างใน Shantial is reaching in with his hand and pulling up the roses by the roots out of the pot, and the pot disintegrates. ชอนชิวนะคะก็ดึงดอกกุหลาบนี้ออกจากหม้อไปนี้แล้วก็ดึงออกมาก็คือว่ารากมันหลุดออกมาด้วยแล้วมันก็หายไป Now watch what happens because the energy in your solar plexus area has a hole in it, but it's being filled in with a golden white light and made whole. ลองดูให้ดีนะคะว่าในจุดที่ดอกกุหลาบถูกดึงไปตรงนี้สนามพลังงานตรงนี้มันก็คือเหมือนโบมันหายไปนะคะแล้วไอ้จุดที่มันโบหายไปเนี่ยก็คือถูกเติมเต็มด้วยสนามพลังงานของฮิว There was a hole up by your left ear that has now been sealed and is pure energy now. แล้วก็ไอ้ด้านหูของเราที่มันมีเหมือนเป็นรูอยู่เนี่ยนะคะก็ถูกเติมเต็มไปด้วยสนามพลังงานของฮิว They're both holding up the roses by the roots. They're beautiful flowers. But watch what they turn into as they remove this illusion. ลองดูนะคะว่าดอกกุหลาบเนี่ยพอเราดึงออกมาแล้วมันมีรากยาวนะคะลองดูว่าเราเห็นอะไรจากตรงนั้นนะคะ These are images of being tortured to death. นี่ก็คือเป็นอีกภาพหนึ่งที่เราเห็นถึงที่เราเห็นการถูกฆ่าตายอย่างทรมาน The message in a voice says, You will not remember this or we'll do it to you again. เราจะได้ยินเสียงนะคะจากภายในบอกว่าเราจะไม่พยายามจดจำตัวตนของเราอีกถ้าเกิดว่าเราจะพยายามจำเราจะถูกฆ่าตายแบบนี้อีก It's just a recording. It's not real. มันเป็นเพียงแค่เสียงบันทึกนะคะมันไม่ได้เป็นความจริง Okay? It means it's designed to affect you subconsciously so you make decisions that aren't for your best good. ซึ่งไอ้จุดตรงนี้เนี่ยนะคะมันจะมีผลกับการตัดสินใจของเราบนโลกนี้ซึ่งไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น Remember this, fear is an artificially created emotion. It is not one of your genuine, true natures. ขอให้รู้นะคะว่าความกลัวนี้ที่มันมีผลกับอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะมันไม่ได้มีผลดีกับเราเลย Now watch what they do. They're moving their hands away from them. The roses from the roots are spinning around and disintegrating into pure white golden light.
เราก็เห็นนะคะดอกกุหลาบที่มันมีรากนี้นะคะมันก็หมุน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 ไปนะคะแล้วก็ถูกทำลายแล้วก็หายไปในสนามพลังงานของแสงสีขาวประกายทอง And that light is going into your solar plexus and spreading into your electromagnetic field that's surrounding this physical appearing body in space. แล้วสนามพลังงานของฮิวนะคะก็มาเติมเต็มก็คือมีเขาเรียกอะไรนะส่องแสงออกมาจากสนามจักรโซลาร์เพล็กซัสของเราแล้วก็จ่ายไปที่สนามพลังงานของเรา When you look above, you lift your head in this body and you see the spherical being you are, the Atma. There's another big field of energy around it. เราเงยหน้าขึ้นไปมองที่แอตมานะคะตัวตนที่แท้จริงของเราเห็นอีกสนามพลังงานหนึ่งนะคะใหญ่สนามพลังงานใหญ่อีกอันหนึ่ง And this is like an electromagnetic field that surrounds the spherical beings, a big field of energy like the field around the planet. สนามพลังงานนี้นะคะก็เป็นสนามพลังงานใหญ่ซึ่งลักษณะเหมือนกับสนามพลังงานของโลกของเรา And up in the back of it, near the top, in a violet layer, is a sphere of light. And it looks very pretty, like sparkling diamond. แล้วก็คือด้านบนของมันนะคะเป็นจุดที่สนามพลังงานจะเห็นด้านบนที่เป็นช่วงสีม่วงเราจะเห็นเป็นจุดหนึ่งลักษณะเหมือนเป็นกับเพชร And if you trace the energy from that device into the core of your being, it then goes down into your physical appearing body through that electromagnetic field, and then it goes down into your body on Earth through the top of your head. ซึ่งในจุดตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราดึงสนามพลังงานจากตัวตนอัตมาจากของเรานะคะผ่านจุดตรงนี้เข้ามาอย่างในร่างกายของเราและสนามพลังงานของเรา Tonal and Chantal are simply doing a little dance. It's a very funny dance, like a little jig. And they're throwing energy up at this sphere, and it's simply coming apart and turning into a pure white golden light that is between all the teardrops that make up your being. ซึ่งชอนทิวโทโนทิวนะคะเราจะเห็นเขาท่าทางเขาเต้นแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็ส่งสนามพลังงานไปเพื่อกำจัดไอตัวคริสตัลตรงนี้นะคะที่ส่งแสงที่เป็นเหมือนเพชรตรงนี้นะคะให้มันแตกกระจายออกไป And you're going to see a hole there where that was, and it's filled in with the pure hue and made very beautiful. แล้วเราก็จะเห็นนะคะว่าไอตัวเขาเรียกอะไรฮะไอความว่างไอหลุมที่มันที่ไอคริสตัลตรงนี้อยู่ถูกกระจัดออกไปแล้วก็ถูกเติมเต็มด้วยสนามพลังงานของฮิลแทน This is more like a sphere of light, but it's not supposed to be there. คือลักษณะเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นจุดเกาะเป็นอะไรนะคะเป็นแสงกลมๆนะคะซึ่งมันไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ It's part of the primary implant, part of it. But now, when you look in that part of your being, from the white core of your being, you can see the multidimensional universe through that opening, and you know things. You just know things again. ซึ่งในจุดตรงนี้ที่มันไม่ควรอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะพอเรากำจัดออกไปเนี่ยเราจะมีความสามารถในการเห็นจักรวาลต่างๆได้อีกครั้งหนึ่งในการรู้ได้อีกครั้งหนึ่งจากตัวตนที่แท้จริงของเราจากแกนกลางของเรานะคะ These 3 secondary implants were keeping you from knowing things with confidence that you have a right to know. secondary implant 3 จุดตรงนี้นะคะเป็นจุดที่ทำให้คุณแจนเองไม่สามารถจะรู้เรื่องราวต่างๆอะไรได้ที่เราควรจะรู้ The major primary implant, which cannot be taken out on Earth at this time. With the secondary implants gone, you begin to gain mastery over its influence. primary implant นะคะเรายังไม่สามารถเอาออกได้บนโลกในเวลานี้นะคะแต่การเอา remove secondary implant 2 อันนี้ออกไปนะคะจะทำให้คุณแจนจะสามารถควบคุม primary implant ได้ดีขึ้น This is because the spherical being you are hovering above that body has more of the little teardrops in each of the collar layers lighting up. สิ่งนี้นะคะทำให้ตัวตนของคุณแจนก็คือที่แอดมานะคะจากใจกลางของเราเนี่ยจากประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้หยดน้ำต่างๆในแถบสีต่างๆมีเปิดประกายออกมานะคะส่องแสงออกมา The reason they were turned off is because you were afraid to turn them on. That's what the implants were telling you. เหตุผลที่หยดน้ำของเรานี่มันเหมือนกับว่าเคยดับไฟไปเคยปิดไปเนี่ยนะคะเพราะเรามีความกลัวที่เกิดจาก implant ตรงนี้ทำให้เรากลัวแล้วเราไปปิดหยดน้ำของเราเอง A primary implant is partially misuse of alien technology done to people, particularly humans, but it's also part of your billions of years of lives in the lower dimensions of time and space and how it's affected you.
ซึ่ง primary implant เนี่ยนะคะก็คือเป็นถูกสร้างขึ้นมาโดยต่างดาวที่เขามีเทคโนโลยีสูงๆเนี่ยนะคะซึ่งเรามาใช้ชีวิตกันอยู่ในโลกของเราทาง lower world ที่มันทำให้มีผลกับการใช้ชีวิตของพวกเราที่ lower world Now you're going to see Chantel and Tonal levitate. Remember, these are perfect, flawless energy bodies, not the bodies they have asleep on the spaceship. They're going up into that field of energy around you, this field of energy that surrounds the spherical being you are, the true Atma. ตอนนี้นะคะจะเห็นชอนทิวกับโทนอลทิวนะคะก็คือลอยขึ้นไปอยู่ที่สนามพลังงานที่ตัวตนที่แท้จริงของเรา You're going to see a shaft of white golden light come down from space, go into the white core of your being, down the bottom, into the top of your head that looks like a 36-year-old perfect body. It's going to go down into the atmosphere of Earth and down through your pineal gland, the center of your brain, and out through the electromagnetic field that surrounds your body on Earth, the aura. เราจะเห็นแสงสีขาวประกายทองเนี่ยนะคะส่งตรงมาจากที่บรรยากาศเนื้อแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราผ่านจังแกนกลางแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วส่งผ่านมายังร่างกายที่เป็นร่างกายโปร่งใสนะคะที่อายุประมาณ36ปีแล้วทะลุลงมายังร่างกายบนโลกของคุณแจน We did not get into really detailing the terror that was in these programs because it's not productive. You don't need to remember nonsense. เราไม่ได้เข้าไปถึงรายละเอียดว่ามันเกิดการถูกฆ่าตายถูกทรมานยังไงบ้างนะคะเพราะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่สร้างสรรค์และไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปรู้และไปจดจำมัน These programs were artificially created and they were not things you've ever been. ซึ่งโปรแกรมตรงนี้มันถูกสร้างสรรค์มาแล้วมันถูกติดตรงนั้นเอาไว้นะคะซึ่งเราไม่เคยคิดว่าเรามีอยู่ตรงนั้นด้วย Here's what you will understand in the next few days and weeks that come. You will begin to become more naturally intelligent about understanding all this. จากนี้ไปอีก 2-3 วันหรือเป็นอาทิตย์นะคะคุณแจนจะเข้าใจเรื่องราวต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นนะคะ This work is about providing others with practical direct experience. งานนี้นะคะก็คือให้ทุกคนได้มีการฝึกฝนแล้วก็ได้มีประสบการณ์ตรง And we need all the help that we can get from people on Earth like you to help bring about a transformation here that otherwise would have ended in the annihilation of life on this planet. เราเองนะคะก็ต้องการคนอย่างคุณแจนเนี่ยนะคะเพื่อมาช่วยในการเปลี่ยนแปลงโลกถ้าไม่อย่างนั้นแล้วโลกเราเนี่ยก็จะถูกทำลายล้างตัวเองไป Fellow beings in such massive numbers you can't count them are concerned about intervening in Earth just to the degree keep us from destroying ourselves. ซึ่งมีบีอิงหลายๆคนเนี่ยนะคะที่เขาเป็นห่วงชาวโลกของเรานะคะที่เขาเข้ามาช่วยโลกในครั้งนี้นะคะก็ไม่ต้องการให้เกิดการทำลายล้างนั่นเอง When I tell you that they have prevented nuclear war here 12 times since the end of World War II, I'm telling you the truth. เวลาที่สกอตบอกว่าพวกเขาเนี่ยนะคะได้มีความพยายามหยุดระเบิดนิวเคลียร์บนโลกของเรา12 ครั้งนี่คือเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะคะ Just because it's classified and people don't tell the public, it doesn't make it any less true. ทีนี้การที่ถูกปกปิดเอาไว้แล้วไม่ได้บอกให้คนบนโลกได้รับรู้ไม่ได้หมายความว่าการที่เราไม่รู้แล้วไม่ใช่เป็นเรื่องจริงนะคะ These 3 secondary implants are now gone forever. They cannot return. Can never be done to you again. secondary implant 3 อันนี้นะคะก็คือถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วก็คือจะไม่กลับมาอีกตลอดไปนะคะ You'll find that when you get fearful or a little negative, the primary implant's rearing its ugly head, but you will also find that you have the ability now to choose not to give it any attention or energy. ถ้าเกิดว่าเราเกิดมีความรู้สึกกลัวอะไรต่างๆนั้นก็คือเกิดจากการที่ primary implant มันทำงานนะคะแต่ว่าเราเลือกที่จะไม่ไปโฟกัสหรือไม่ไปสนใจตรงนั้นได้ This makes you more intelligent in IQ beyond what can be measured on Earth. Even though the rest of your friends on Earth don't understand this, you do. จะทำให้ IQ เราสูงขึ้นเราจะเป็นอัจฉริยะขึ้นเราจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะแม้ว่าเพื่อนบนโลกรอบๆข้างของเรายังไม่เข้าใจแต่เราจะเข้าใจและเราจะฉลาดขึ้น And here's the thing. As it flows through your awareness, it begins to affect others in constructive, uplifting new ways. แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้นะคะก็คือเมื่อสนามพลังงานของฮิวเนี่ยส่งผ่านมายังร่างกายของเราก็จะส่งผ่านไปยังมีผลไปถึงคนอื่นๆรอบๆตัวเราและรอบๆโลกด้วยเช่นกัน
This is just one of many steps you will go through to regain who you are. นี่เป็นเพียงสเต็ปหนึ่งนะคะในอีกหลายๆสเต็ปนะคะเพื่อจะจดจำตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้ The primary implant removal takes place in a white leather-like chair aboard a Galactic Alliance ship for now. ตอนนี้นะคะการเอาprimary implant ออกเนี่ยก็คือเกิดขึ้นอยู่ที่ยานที่อยู่บนดาวเสาร์บนเก้าอี้หนังสีขาวที่นั่น You can review this recording and go on the journey again for your benefit. คุณแจนสามารถที่จะฟังเทปนี้ได้วิดีโอนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อประโยชน์ของตัวเอง Especially when the book is in Thai, you'll be able to read the section where Mark Sandfield and Janice Carter sit in that chair and confront and are set free from the primary implant. พอหนังสือที่เป็นภาษาไทยเนี่ยนะคะเสร็จแล้วนะคุณแจนก็จะได้อ่านในช่วงบทที่ Mark Sandfield กับ Janice นะคะไปนั่งที่เก้าอี้สีขาวที่ไปเผชิญกับ primary implant นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง You see, they were never Mark Sandfield and Janice Carter in the first place. จริงๆแล้วเขาทั้งสองคนก็ไม่เคยเป็น Mark แล้วเป็น Janice ตั้งแต่แรก Just like you aren't who you thought you were on this earth. เหมือนกับคุณแจนเองนั่นแหละที่จริงๆแล้วคุณแจนก็ไม่ใช่คุณแจนที่อยู่บนโลกตอนนี้ You're going to have some fun with the next few days, I think. อีกประมาณ 2-3 วันคุณแจนน่าจะรู้สึกมีความสนุกอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะคะประสบการณ์เนาะ Those 3 negative programs are no longer part of you. ไอตัวโปรแกรม3 อันที่ติดอยู่เนี่ยนะคะก็จะไม่เป็นส่วนหนึ่งในตัวตนที่แท้จริงของคุณแจนอีกต่อไป Clever little buggers, aren't they, to look like something pretty so you won't touch them? ซึ่งพวกเขาไอที่ถูกสร้างขึ้นมามันฉลาดนะเพราะว่ามันสร้างขึ้นมาอย่างสวยงามทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากไปทำลายหรือไปทำอะไรมันเลยนะคะ This is why we need friends from out of town, meaning from beyond this earth, to help set us free from this stuff. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องให้เพื่อนต่างดาวของเรานะคะมาช่วยเอาตรงนี้ออกให้เพื่อปลดปล่อยคุณบนโลกให้เป็นอิสระ This was a secondary implant removal journey just outside of Earth's atmosphere. นี่คือเป็นการเอา secondary implant ออกนะคะที่เราทำกันขณะที่เราลอยอยู่เหนือบรรยากาศโลก You can go on personal journeys as well that don't involve implant removal out further if you wish. คุณแจนเองสามารถที่จะไปทำออกเป็น journey เป็น private journey ส่วนตัวนะคะซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับการทำ implant removal นะคะถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำอย่างนั้น Because this is now your choice. เพราะตอนนี้ก็คือเป็นทางเลือกของคุณแจนเอง How interesting. มันน่าสนใจไหม I would give a little nod of respect to Shantiel and Tonaltial, to Ambassador Torellian, to the others who are gathered here, Ramu and Opelum, and thank them, and ask them to help guide you when you're out of your body at night, every night. สกอตเองนะคะก็คือจะขอบคุณก็คือให้อาจารย์ทำด้วยแหละนะคะมันก็ว่าก้มศีรษะลงขอบคุณชอนจิลโทโนทิลแล้วก็มาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอเปรัมแล้วก็ทอร์เลียนนะคะที่ช่วยเราในวันนี้ The sound out here in space is of rumbling thunder, but it's gentle and it's attractive. It's very kind. สิ่งที่เราได้ยินนะคะมันเป็นเสียงฟ้าร้องในบรรยากาศนะคะแต่ว่าเป็นเสียงที่อบอุ่นนะคะเป็นเสียงที่เมตตาไพเราะ The sound of the ocean crashing in the background will remind you of the thunder that is the hue expression outside of Earth's atmosphere. แล้วก็เป็นเสียงคลื่นที่กระทบฝั่งนะคะแล้วก็เสียงฟ้าร้องเนี่ยจะเป็นเสียงที่ทำให้เรานึกถึงเสียงของฮิวนั่นเองนะคะ The omnipresent living hue energy is what we are made of as individuals. พลังงานของพระผู้สร้างหรือสนามพลังงานของฮิวเนี่ยนะคะก็คือเป็นพลังงานที่สร้างพวกเราขึ้นมา You are spherical. Planets and Earths and moons and suns are round because they're shaped in the image of their creators. เรามีลักษณะกลมนะคะรวมถึงดวงดาวดวงจันทร์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็กลมเหมือนกันก็คือเป็นลักษณะเดียวกับพระผู้สร้าง The energy that's moving through you now continues to move through you into certain pyramids and then out into space and into the center of the galaxy and then upward. พลังงานจากตัวเรานะคะก็คือส่งตรงไปยังพีระมิดที่อยู่ในโลกของเรานะคะทั้ง3จุดแล้วก็ส่งตรงออกไปนอกโลก This process for your benefit cannot be reversed.
ประสบการณ์ครั้งนี้นะคะที่เกิดขึ้นกับเราเพื่อประโยชน์กับตัวเราเองนะคะแล้วก็จะเดินต่อไปเราก็จะมีประสบการณ์มากไปเรื่อย Jan, free spirit, when you're ready, open your eyes here on earth. ๆคุณแจนถ้าพร้อมแล้วลืมตาขึ้นได้เลยค่ะ Right on time. It's not my timing, by the way. I don't regulate these things. That's done by beings I trust. Sean, Ambassador Torelli and Master Teachers, the Hue itself I trust because I can. ก็คือสกอตก็คือเชื่อใจทางชอนทิวชอนทิวแล้วก็มาสเตอร์ต่างๆนะคะคือจะเชื่อกับเพื่อนต่างดาวคือคุณบนโลกเรายังเชื่อใครไม่ได้นะเวลานี้นะสรุปให้ฟังแบบนี้นะคะ Love your name, Jan Free Spirit. I have other names from higher planes I don't reveal here. R. Scott Lemriel. Lemriel is the first half of an astral name. I live in a pure astral plane there running a body. It's very different from here. But I don't generally take people to such places because they can really sidetrack you. สกอตเองเขาก็มีชื่ออื่นนะคะเวลาที่เขาอยู่ upper world นะคะซึ่งเราทุกคนก็มีแหละแต่ว่าเขายังไม่เปิดเผยชื่อเขายังไม่ได้คือยังไม่บอกให้ใครได้รู้นะคะเพราะมันจะทำให้คนเดี๋ยวสับสนหลงทางกันได้เนาะ It's been a pleasure being your guide on this journey. บอกว่ารู้สึกดีมากเลยนะคะที่ได้มีโอกาสได้พาคุณแจนออกเจอร์นี่ครั้งนี้ Hold on, I will ask her permission if she's agrees or she want to keep it privately. It's up to you if you want to make this public or private. We can make it public. It's Okay. gonna be. Yeah, because we didn't show you gruesome torture things. You don't need to see, it's junk anyway. So we'll make this one public by your permission. You are co-creating having this be beneficial to others. That's what you're doing. Yes. Very good. Jan, free spirit indeed. รู้สึกเป็นไงบ้างคะ I will bring this recording to a close.